ทีมพาวเวอร์เบิร์ดเอาเส้นหมี่น้ำไป20เดี๋ยวลงไป10ได้พี่ได้แต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่ได้แล้ว ม้วนเส้นไอ้เตอร์มึงดูม้วนเส้นไอ้เตอร์น้องเอา นี่ หมด ผม แล้ เอา ว ไปดูว่าไม่ใช่แล้ว ไทยเมี่ยง เชียงใหม่ อย่างเสื้อ อ้าวเลิกคำเดียวไม่ต้องรีบหรอกแซงไปแล้วเอาเลยนะพี่กินแล้วเหรอ นี่เราพ่อ ไอ้เหี้ยแดกแทนมาเลยพี่ คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การแสดงในคลิปเป็นการแสดงทั้งหมด เด็กๆ อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ และห้ามล้อเลียนแบบเด็ดขาด สวัสดีครับ พบกับ Power Bank Channel กันอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้พี่ออฟพามาที่ร้านโกแบนบางกลางเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยู่ในสวนมีชื่อเสียงเหมือนกันไปนี่มาแต่ผู้ชายมันก็เหงากินอะไรไม่อร่อย วันนี้เราก็เลยเรียนเชิญน้องสาวคนสวยมาน้องเอโกครับผมน้องเอโกนี่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้ทำช่อง YouTube ช่องสายกินค่ะน้องโกกินได้สูงสุดกี่ถ้วยครับ ยังไม่เคยนับเลยจริง ๆ แบบก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ โอเคนั่นเดี๋ยวรอเข้าไปกินกันนะครับดูว่ามีอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลย หิวจังเลยวะ นั่นเดี๋ยว อยากจะมาวะ จับท้องแล้วเนี่ย โอเคเชิญจ้า เอาเฮ้ยมึงมาไงเนี่ยเบิร์ตเอาอีมึงมาไงเนี่ยเบิร์ต เอ้าผมก็พาทีมพาวเวอร์เบิร์ดผมมาดิครับที่ว่ามีแต่พาวเวอร์แบงค์นี่ไงที่มาได้อ่ะ เอางี้แล้วกันไหนๆมึงมาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้านี้อร่อยแข่งกินกับพี่ป่ะ เฮ้ยจะไหวเหรอพี่อ่ะดูน้องๆผมด้วยหิวโหยกันขนาดไหน เอางี้กันพี่ไม่อยากเอาเปรียบ3-3อ่ะมันเบสิกไประดับ power bank อ่ะเดี๋ยวพี่ให้พี่ออฟไปอยู่ทีมเบิร์ต ผมไม่เอา ต่อให้เลยเป็น 4-2 เฮ้ยไม่ต้องกลัวพี่ใครเจ้าแห่งเกมไม่มีแพ้เว้ยพี่อยู่ทีมเองอ่ะ ก็ได้ก็ได้ อย่าให้พี่เจอหน้าข้างพี่ โอเคไหมน้องไอโกะคะวันนี้อยู่ไหมคะ หิวค่ะ หิวนะคะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้พี่แบงค์พากินก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวพี่แบงค์จะแข่งโชว์น้องไอโกะให้น้องไอโกะดูเขาหน่อยว่าเขาแบงค์เจ๋งแค่ไหน เฮ้ยเบิร์ดเราชนะเราได้อะไรวะแข่งกินไม่ เอ มี อชนะได้แค่อิ่มนี่ เอา เอานะ งี้ถ้าพวกมึงชนะนี่นะ เอาไปคนละ5,000 ขอเบิร์ก่อนได้ไหมครับ เอาเบอร์ เอ ก่อน อไม่กินให้ชนะก่อน ผม ใจ ว่า เย็น เฮ้ยระดับพี่ออฟเนี่ยต้อง50,000เอาไปเลยถ้าชนะ มึงช่วยกูกินกูแบ่งให้คนละ5 กล้าเปล่ากล้าเปล่า ขอน้องอยู่ที่ผม น้องเข้ามากับกู อู้ โอเค นี่ใครอ่ะ พร้อมไหม น้องเขาชื่ออะไรนะ น้องเอโกะ ชื่ออะไรนะ น้องเอโกะ โอ้โหชื่อพร้อมกับผมเลย มึงชื่ออะไร เบิร์ตโกะ งั้นเดี๋ยวเรามาแข่งกินกัน เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โต๊ะประหารของ Power Bank แล้ว ตอนนี้เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือมาไว้100 ชามเรียบร้อยแล้ว ภายใน1 ชั่วโมงใครกินได้มากกว่ากัน ทีมนั้นเป็นผู้ชนะ พร้อมไหมครับ พร้อมนะ งั้นนับ1 ถึง 3 เริ่มนะครับยัง โอเค 1 2 3 เริ่มครับ กินเราแข่งก่อน ไม่วางอ่ะกินเลย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ถ้าน้องแพ้ไม่เป็นไรอ่ะ โอ้โหเบิร์ด ปวดจริงๆเลย โอ้พี่ครั้งแรกพี่ยังไม่หมดเลยอ่ะ รอดกินตั้งนานถ้วยเดียวเหรอ ฮะ ไม่ออกจากแก๊งเราไปเลยแค่นี้ เขาแบงค์มีการเกิดหมดเขาแบงค์มันกดซ้ำซ้ำมันหัวแบบ คุณอยากจ้างทีมเดียวกันเหลือน้ำไม่อย่างเดียวนะแต่ละชามเหลือน้ำไม่อย่างเดียวนะเส้นกับผักให้หมด ผมกินน้ำไม่หมดด้วยผมต่อให้โทรแบงค์กระจอกห้ามเหลือภาพก่อนด้วยก็เคยมันไม่บอกไงว่าห้ามเหลืออะไร พี่เลยบอกอยู่ น้องเอโกะเพิ่งทำ2 เอง ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวอิ่มแล้วเหรอ เจ๋ยทีมพาวเวอร์เบิร์ดเอาเส้นหมี่น้ำมา20เดี๋ยวบวกไป30มีน้ำเป็น30เฮ้ยทีมพาวเวอร์แบงค์ไม่ขยับเลยเหรอวะ คุณออฟนี่ผม4 ชามแล้วนะคุณออฟ นี่ผม6-7 ชามแล้วยังไม่ได้กินเลย แหมคุณยังไม่ดูน้องชายผม นี่ว่าที่เจ็ด ไม่ผักไม่หมดเริ่มกินผักไม่หมด นี่เหมือนผมเกลี้ยงเลยนะดูดิ มาป่วนจริงเลยอ่ะ ถ้าคุณปวดอย่างนี้นะคุณอ๊อฟผมจะให้คุณไปนั่งกินคนเดียวนะ ผมมาช่วยคุณทีมพาวเวอร์เบิร์ด คุณมาช่วยทีมผมคุณกินน้อยสุดนะคุณอ๊อฟ นั่นนะสิ โอ้ยอร่อยมากเลยครับโอ้โห เอาแบงค์เหรอวะแค่เนี้ยเอาแบงค์เต้นเยอะแต่เต้นอะไรที่ได้นะพี่ช่วยกิน โอ้โห เจ๊สั่งให้ผมยังอ่ะ30 บาท สั่งแล้วค่ะสั่งแล้ว อยากกินเยอะๆว่ะ เก่งเหลือเกินกินได้3 ถ้วยไงเก่งเหลือเกิน ชักเริ่มไม่มั่นใจแล้ววะ เฮ้ย50,000 ชักเริ่มติด เฮ้ย แล้วสิฮะ ไอ้30 ถ้วยเมื่อไหร่จะมาวะอยากกินอีกอ่ะเดี๋ยวเวลา1 ชั่วโมงอ่ะ ได้นี่ได้แต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่ได้แล้ว กินไม่ไหวก็โกรธจ้ะกินไม่ไหวก็โกรธจ้ะอะไรอ่ะ ขึ้นก่อน อย่ามาก เฮ้ยนะนายต้องชั่วโมงนึงนี่หว่า เราก็ต้องรีบเลยเราพักก่อนได้ตอนนี้แฟนเขาอยู่เดี๋ยวพี่กินให้เรื่อย ขอนอนสัก15 นาทีโอ้โห ลองกินหมูสะเต๊ะไหมเอาไหม ๆไม่ ไม่เห็นเหรอผมเริ่มอมแล้วเนี่ย นี่เราต้องข่มเขามาขอหมูสะเต๊ะ1 ไม้ ไม่ต้องรีบกินก็ได้เพราะทีมเขาพี่แบงค์กิน6เอ็กโกกินไป2แล้วจะเอาอะไรมาชนะทีมเราวะเบิร์ด คุณไม่ต้องมาปั่นป่วนทีมผม ฮะเอาอะไรมาช ผม นะทีม รู้ เรา เจต วะ นาคุณ อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้ว ผมนี่เราไม่ทันแล้วนี่แค่ผมคนเดียวเฮ้ยคุณเตอร์คุณดูผมก่อน เอางี้ดีกว่า ในเมื่อเราเป็นทีมเดียวกันแล้ว พี่จะอาสากินผักกับลูกชิ้นให้ หนูกินเต้นไป ว้าว ไม่ต้องเอาเส้นผมกินก็จะกินผักกับหมูคุณเทรวมกันเองคุณเนาะแค่นี้พอละเอาแล้วก็ผักกับหมูเดี๋ยวผมตักให้เลยไม่ต้องแค่น่ะที่เองโดนมากเห็นไหม พวกแพ้นะ ฮะ พวกแพ้นะ เหมือนเปล่าเขาเปิดอ่ะ ไปเข้ามาเลย อย่าพี่เอ๋ยเดี๋ยว ไม่โกไหวไหมคะ ก็ไม่ไหวแล้วเขาอืดมากเลย ตอนน้องไอโกะไม่กินแล้วเหรอ แล้วมีหมอพี่ ต้องฝืนกินนิดนึงน้องไอโกะ พีเตอร์กี่ทางแล้วโอ้ 3 4 5 6 7 8 9อ้าวเท่าปีเตอร์นี่หว่าใช่เนี่ยผม8พี่9เนี่ยผม9กำลังกินแล้วไล่กันนี่ช่วยนี่ด้วยใครกันนะนี่ไงวะนี่งานสาวอยู่ตรงนี้อ้าวพี่อ่ะพี่เตอร์เอาเศษเอาไม้หมดเลยเอาเศษเอาไม้หมดเลยไม่เอาไม้หมดเลยนั่นแหละเอาเศษเอาไม้หมดเลยไม่เอาไม้หมดเลยนั่นแหละ เฮ้ยแล้วกะปิที่มา อ้อม ได้ยินเสียงแล้วอยากแพ้เลยอะอร่อยเหลือเกิน มึงดู ว่าไม่ใช่ละ อะไรอ่ะ อร่อยไหมครับเอ็กโก้ ว่าไม่ใช่ละ อร่อยเหลือเกิน มึงดู อันเดียวก็หมดจานอ่ะนั่นน่ะหนูว่าไม่ใช่แล้ว นี่เนี่ย3 คำหมดทาน หมดอีกแล้วไอ้เตอร์กาแฟนี่แบงค์แล้วว่ะไอ้เตอร์น้อง นี่ หมด ผม แล้ ว่าว ไม่หนูว่าไม่ใช่แล้ว เอาทีเริ่มจะกิน เสิร์ฟกูเกิลแป๊บนึงนะ นี่ เอโกะใช่ไหมอีโกะใช่ไหมกูเกิลอยู่ไหนวะ ไม่ไหว พี่เบิร์ดหากูเกิลไม่เจอซิริสวัสดีซิริ ซีไม่อยู่ไปกินก๋วยเตี๋ยว สวัสดีซิริ ฉันกำลังไปกินก๋วยเตี๋ยว มีอะไรหรอ โอเคงั้นนั่งดูก่อนนั่งดูเชิง ประชาไม่คิดเตอร์ม้วนเส้นไอ้เตอร์ดูม้วนเส้นถ้าน้องแพ้ไม่เป็นไรอ่ะน้องชนะใจขึ้นเสมอเต้นเยอะแต่เต้นอะไรที่ได้นะพี่ช่วยกินกินไม่ไหวก็โกรธจ้ะกินไม่ไหวก็โกรธจ้ะ เฮ้ยผมรู้แล้วโรงเรียนตลกนี่เขาดูเขาขำใช่ไหมเขาจะกินไม่ได้ชายเมี่ยง เชียงใหม่ อย่างเสื้อ อ้าว คำเดียว หาอะไรออม นี่ล่ะ อะไรมองอะไรของศิลป์มองอะไรของศิลป์เฮ้ยตาบอด อร่อยจังเลย พานผมหายว่าไปกับตาเลยอะ อร่อย ไม่เป็นไรมึงอะไม่ต้องพยายามแล้วแหละ คนครับผมวางสติครับ ทำจิต
จ่ายให้สบาย แล้วก็มองเงิน 50,000จิวไปกับตา เบิร์ดนับจานหน่อยดิ โอ้โหตาลายแล้วไม่ต้องนับก็ได้มั้งน้ำอมเด็กนะเนี่ย ข้าวพี่ขอเล่นข้าวเลย อย่าเล่นข้าว อย่าให้รู้นะว่าใครเล่นข้าว ผมอย่าอมก็ไม่เลือก ใช่นะโตมายังไงก็ไม่รู้ไอ้พวกอมข้าวเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องรีบหรอกแซงไปแล้วเอาเลยนะพี่กินแล้วเหรอ นี่ลงพอ ไอ้เหี้ยแดกแทนมาเลย หมดเวลาแล้วเดี๋ยวกดสิเนี่ยเบิร์ดอยู่เนี่ย เดี๋ยวนะก็เมื่อกี้บอกพี่บอกว่าถ้ากดกระดิ่ง พี่เอ๋ยหมดเวลา อุ้ยถือว่าเยอะนะ3-6 ชามเนี่ย เอ้สรุปว่าวันนี้ทีม Power Bank ชนะครับผมจริงๆแล้วไม่ใช่ทีม Power Bank ชนะ น้องเอโกะชนะครับโอ้โหเก่งมากๆเลยครับน้องเอโกะพี่ถามจริงว่าครึ่งทองหรือยัง ยังกินได้อีก ยังกินได้อีก แต่ตอนนี้เสื้อแน่นมาก เสื้อเล่นมาก อันนี้ติดที่เสื้อใช่ไหมโอเคครับสำหรับวันนี้ทีมแพ้ก็ตามกติกาครับ ต้องเป็นผู้จ่าย ส่วนน้องเอโกะกับผมเนี่ย เดี๋ยวผมพาน้องเขาไปย่อยก่อน ไปน้องไอ้กบ ไปย่อยกันดีกว่า โอ้ยอิ่มโว้ย อิ่มว่ะเฮ้ย ไปไหน เข้าน้ำแป๊บนึงกลับมา ไปไหนคลอดลูกแป๊บนึงคลอดลูกอ่ะ 15 minutes later. ขออนุญาตคิดตังค์นะคะ ครับ ขออนุญาตนับชามนะคะลูกค้า เหนื่อยไหมครับนับเนี่ย อันนี้39ครับไม่ต้องนับแล้วฮะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เขานับเลยฮะ ได้ค่ะ ขออนุญาตค่ะ เป็นหมูสะเต๊ะชุดใหญ่ชุดหนึ่งนะคะครับสั่งปลาทั้งหมดกี่ถุงคะลูกค้า 5-6 ครับ โขกค่ะโขกต้องเช็ดนะคะลูกค้าค่ะ เขาแรงไอ้สัตว์เขาแรง แล้วเช็ดชู่นี่ เช็ดชู่กี่แผ่นคะลูกค้าค่ะ เอาแป๊บนึงนะ ได้ ขอใช้เวลา ค่ะ 5 ที โอเคค่ะ มึงคงไม่ห้ามอะไรหน่อยนะฮะไม่คงไม่ห้ามเลยนะ หมายถึงเขาเหรอ พี่อะ ค่ะทั้งหมดนะคะลูกค้า 1,200 บาททวนค่ะ เท่าไหร่นะฮะ 1,200 ค่ะ อุ้ย1,000 กว่าบาทเอง เอ้ย พี่มี ผมมี 20 เอ้า พี่ไม่ได้พกตังค์มาเหรอ 20 พี่เอาป่ะ เห็นไปแล้วอ่ะเหลือเรา2 คนนี่ ไม่เป็นไรน้อง ไม่เป็นไร พี่ไปคุยเจ้าของร้านเอง ใจดีอ่ะ ขอบคุณมากนะพี่ ลูกดิสัตว์รออะไรทำไมอ่ะล้างจานเอา เป็นไงไรเตอร์ บอกกูว่ากินได้20ไอ้สัตว์กูเห็นกินยังไม่ถึง10ถ้วยมึงล้างไปเลย แล้วพี่อ่ะ กูได้ตั้ง10 กว่าถ้วยเถียงล้างไงล้างให้ดีล้างให้ดีเอาให้สะอาดนะมึง สรุปเป็นผมคนเดียวที่โดนกระทำแกล้งใครกันแน่เนี่ยจะแกล้ง power bank หรือแกล้งผม พี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ดไม่ได้ช่วยอะไรเลย